พันบางนาหมดเลยตรงนี้ลังล้มนะมาได้ไอ้กุ้งอยู่เพื่อนดิเดินได้ลูกไปได้แต่ว่าเดี๋ยวนั่นนี่เดี๋ยวมาทำอะไรนี่เดี๋ยวมานี่ครับไม่ได้ภูเก็ตครับอำเภอการนตำบลการนครับดูน้ำครับลักจากภูเขามาทำไงครับนี่ดูสิครับเลยนั่นน่ะถลงอ่ะนะครับลักมาน้ำจากภูเขาด้านหลังนะครับดูครับอันตรายแค่ไหนครับมาจากซอยประตัด18นะครับตำบลกระรอนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับหนักมากครับตกมา2 ชั่วโมงดูเลยครับดูครับบ้านนะครับบ้านด้านหลังท่วมอะไรเข้ามาแล้วเอาใส่กานี่ถอดไหมเอาใส่กาเอายกหายยาวเลยคลองเลยหายเยอะขนาดไหนครับมีเชือกไม่เชือกเราดูไม่ได้ไหมหนักจากไหนอันตรายนะเดินได้ต้องเดินอะไรนะครับครับพี่ได้แล้วใช่ผมอยู่ที่ท้ายพลิกครับฮะน้ำทะลักลงไปน่ากลัวมากครับด้านหลังก็เป็นโรงแรมมวนพิกนะครับมวนพิกการอนนะครับดูนะครับท่วมทุกปีครับตรงนี้แต่ปีนี้หนักครับหนักมาก
นะครับผลตัวจากน้ำท่วมดูครับกระรอนครับวันนี้ขนาดไหนวันกระรอนครับซอยประตัก18ครับทะลุทะลวงมาเลยครับวันนี้นี่แหละครับก่อสร้างเต็มหมดครับภูเก็ตครับวันนี้ฝนถล่มครับดูครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมาแล้วครับเส้นกระตะกระรนมาฉลองเข้าเมืองติดสาหัสนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งแต่เขากระตะจนถึงหาดใหญ่ฉลองเคลื่อนได้นิดหน่อยยาวเลยนะครับปลายทางอยู่บนเขากระตะนะครับติดยาวเลยนะครับเนื่องจากฝนตกหนักเมื่อกี้น้ำท่วมนะครับจะถึงบ้านตอนไหนล่ะนี่ติดยาวแบบนี้